มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมในวันนี้และจะทำให้มีฝนตกบริเวณภาคอีสานด่านแรกเส้นไอโซบาร์ที่1012คือเส้นแห่งความหนาวเย็นเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมที่สปป.ลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงแม้ว่าพายุจะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณประเทศเมียนมาส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนได้ด้านทิศตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมาจนถึงภาคกลางและภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่มาช้อนรับความชื้นจากลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้ทำให้เกิดฝนตกในวันที่13-14พฤษภาคม